วัสดีครับมาถึง EP ที่ 84 แล้วนะครับผมเดี๋ยว EP ที่ 84 นี้เราจะมาทำวงกลมเกลียวสมมาตรอย่างนี้กันนะครับดูไปก็คล้ายๆก็เหมือนเป็นพายุนะครับผมวิธีการทำยังไงนั้นเราไปเริ่มทำกันเลยนะครับเริ่มแรกนะครับเราก็สร้างเส้นขึ้นมาก่อนไปที่เครื่องมือ Line Segment Tool นี้นะครับลากเส้นขึ้นมา1เส้นนะครับผมปรับสโตรกสัก20 ไว้นะครับเพื่อให้เห็นได้ชัดนะครับจากนั้นเราก็ไปที่ Effect ครับเลือกที่ Distort and Transform เลือก Twist นี้นะครับผมสำหรับมุมนั้นให้เลือกที่มุมการหมุนนะครับให้เลือกที่ประมาณ600นะครับเพื่อจะทำให้เราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงได้ชัดเลยครับหากเราเลือกอยู่ที่200ก็จะเห็นได้น้อยนะครับก็เลือกสักประมาณ600ครับรีวิวดูอีกครั้งหนึ่งกดปุ่มโอเคครับแล้วถ้าเกิดมันเหมือนจะยังหมุนน้อยเกินไปนะครับให้เราไปที่ Effect แล้วก็เลือก Twist อีกครั้งครับ Apply New Effect ครับแล้วเลือกที่องศาเท่าเดิมนะครับ600กดปุ่มโอเคเท่านี้เราก็จะได้วงกลมเกลียวนะครับที่จะมีความสมมาตรทั้งซ้ายและขวากันเรามาเพิ่มลูกเล่นโดยการเปลี่ยนรูปแบบสโตรกนะครับก็จะทำให้เป็นดูเหมือนเป็นพายุเข้าไปนะครับหรือเราอาจจะเพิ่มเป็นลูกเล่นให้เขาเป็นจุดๆนะครับไปที่ Dash Line นี้นะครับเราก็จะได้ลูกเล่นเพิ่มแบบใหม่เพิ่มขึ้นมาเป็นยังไงครับ EP นี้ง่ายใช่ไหมครับยังไงก็ลองเอาไปหัดทำหัดเล่นกันดูนะครับจะได้เอาไปสร้างลูกเล่นให้ผลงานได้ครับผมสำหรับ EP นี้หากชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ EP หน้านั้นจะเป็นเรื่องอะไรฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ